นี่เราต้องดูตัวนี้เป็นไงเสียงรถไฟมาแล้วคุณเคยขึ้นเขาต้องกรอกนี้ด้วยก็ถือว่านี่ลำพูนนั่นนี่อะไรนั่นนี่ลำพูนอันนี้ไม่ใช่รถเรานะนี่รถขึ้นเชียงใหม่นี่มันรถขนอะไรอ่ะแล้วก็จะมีผู้ร่วมงานมีสั้นหน่อยเดียวจะเรียบเดียวได้ขึ้นเลยตัวนี้ดูโน่นก็ได้ตรงไหนขึ้นตรงนั้นแหละโหคนเยอะนะเนี่ยขึ้นนี่ขึ้นนี่ครับมาบ้านเก่าอย่างนี้หมดแล้วไม่ไปหรอกฮะแล้วก็เพลงเข้มข้นเขาก็มาเที่ยวกันเยอะเลยมีคนถ่ายรูปอยู่ฝั่งตรงนู้น
ยุงจริงๆวัดเดินด้วยกันดีกว่ามันโหดจังเมื่อกี้เราไม่ไหวคือจับเข้าไปเฉยๆก็ทางขึ้นวัดขึ้นไหมก็มีอะไรเยอะเดี๋ยวเดินไปดูเลยไหนก็มาได้ไหมบ่ายโมงครึ่งเราต้องรอรถไฟมารอบหนึ่งคันใหม่ละแต่มันก็จะเหมือนเดิมนั่นแหละ อ๋อขึ้นมาเจอกันอีกอืมตรงนู้นหน่อยมาแล้วมันต้องเที่ยวให้ชั่ว เพราะว่า เราจะได้มาอีกหรือเปล่าไม่รู้ หรือว่าอีกนานไหมเราจะได้มา เฮ้ยเย็นว่ะไม่มีวัด กลับผ้านะเข้าตรงนี้
นั่นน่ะขึ้นขึ้นในข้างนี้นะขึ้นไปเลย ใครว่างของกันที่วางข้างล่างหน่อยนะครับเข้าในแล้วครับเข้าในเลย ไป